ต้องซื่อสัตย์จริงใจและคุณต้องไม่พูดโกหกแม้แต่ครั้งเดียวเคสหนึ่งที่ทำให้มันเทิร์นชีวิตเลยนะคะเทิร์นความคิดเลยนะคะวันไหนคะวันที่อยู่ศัลยกรรมค่ะคุณหมอต้อยแล้วเราออกทั้งคราบน้ำตาอยากเป็นหมอตลอดชีวิตยืนออกมานะมีข้อห้ามข้อควรระวังงานคือความสุขของพี่ไม่ชอบว่างพี่จะท่องเสมอว่าเหนื่อยดีกว่าเหงาเพราะเคยเหงาแล้วตอนไม่มีงานทำพี่ยินดีเหนื่อยช่วยชีวิตพี่มีความสุขกับงานสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เล่าให้ฟังนะคะวันนี้นะคะเราก็แต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยเพราะว่าวันนี้นะคะเรามีนัดกับรุ่นพี่หมอจุฬาค่ะทุกคนซึ่งตอนนี้เขากลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแบบมากๆพูดชื่อไปเนี่ยทุกคนต้องรู้จักแน่นอนแบบสินค้าของเขานะคะนั่นก็คือกิฟฟารีนทุกคนซึ่งตอนเรียนเป็นยังไงจบมาแล้วเป็นยังไงเพราะจริงๆแล้วอ่ะเขาจบหมอสูด้วยทุกคนซึ่งเป็นหมอที่เกี่ยวข้องกับการทำคลอดใช่ไหมแล้วแบบเทิร์นเข้าสู่วงการแบบธุรกิจอย่างแบบกิฟฟารีนได้ยังไงแล้วเขามีวิธีบริหารจัดการชีวิตเขายังไง mindset เป็นยังไงอะไรนะคะวันนี้เราก็เลยจะไปเรียนรู้จากเขากันค่ะก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกับเขากันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอต้อยแล้วเพิ่งคุยกันเมื่อกี้แล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่เตรียมอุดมแล้วก็พี่หมอจุฬาด้วยใช่ค่ะวันนี้หนูอยากจะขออนุญาตแบบมาคุยกับคุณหมอต้อยหน่อยเพราะว่าหนูแบบรู้สึกว่าคุณหมอต้อยเป็นผู้หญิงที่แบบเก่งมากๆเลยค่ะแล้วก็มีประวัติแบบหลายๆอย่างที่หนูรู้สึกว่าแบบอยากถามอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยดีกว่าค่ะเราเป็นคนชอบคณิตศาสตร์เราน่าจะไปทางวิศวะนะคะจะมีการสอบหลายแบบที่ต่างสมัยพี่มันง่ายอ่ะคือสอบทีเดียวได้เป็นได้พี่เลือก5อันดับ entrance ใช่ไหมคะ entrance แต่ก็เรียกว่าโชคดีก็สอบติดแพทย์จุฬาค่ะแล้วพอเข้ามหาลัยปุ๊บช็อกเป็นยังไงบ้างสติแตกรอบที่2แต่2ปีแรกยังชิวๆนะพอปี3เนี่ยต้องไปเข้าไปที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาจริงๆส่วนใหญ่มันจะท่องค่ะก็ตอนนั้นก็รู้สึกชีวิตลำเค็ญเล็กน้อยเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยขยันนักในการอ่านหนังสือก็เจ็บปวดเล็กน้อยเพราะเพื่อนๆขยันมากแต่ไอ้ความรู้สึกว่าเราจะต้องผลักดันตัวเองอ่ะให้ก้าวมาสู่คนที่เป็นคนที่จะยืนแถวหน้าที่ดีๆขึ้นอ่ะมันยังไม่มีหมอยังไม่มีตอนปี3ก็ยังไม่มีตอนปี3ก็ยังไม่มีตอนปี4ก็ยังไม่มีแต่จะเล่าว่ามันมีแล้วมันเทิร์นชีวิตเลยนะเปลี่ยน attitude ตัวเองเลยเนี่ยตอนเป็น intern สมัยที่ไม่มี extern มีแต่ intern ตอน intern จุฬาเนี่ยก็ต้องนึกภาพว่าจุฬาเป็นโรงเรียนแพทย์มีแต่เคสยากๆมาที่นี่แล้วก็จะมีการเทรนผู้เชี่ยวชาญเราก็จะไปแบบเด็กที่ตัวเล็กที่สุดในกลุ่มก็จะมีอาจารย์มีรุ่นพี่ chief resident เป็นแพทย์ประจำบ้านปีที่3ปีที่2ปีที่1ก็ถึงเราที่เป็น intern เพราะฉะนั้นเราก็จะเหมือนลูกไก่ตัวเล็กๆที่เดินตามพี่ที่เป็นแม่ไก่อะไปกันเป็นฝูงไม่ต้องคิดอะไรเวลาเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยก็ประมาณว่าเขาให้แค่ตัดไหมอ่ะหรือไม่ก็ดูตัดไหมก็ดีใจมากเลยค่ะตัดไหมก็ของเท่เอากรรไกรหนีบไปนิดนึงได้แค่นั้นจบแล้วก็ชีวิตก็ยังชิวๆไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองน่ะเกิดมาแบบมีหัวใจที่เป็นหมอจนกระทั่งวันหนึ่งเกิดเคสหนึ่งที่ทำให้มันเทิร์นชีวิตเลยนะคะเทิร์นความคิดเลยนะคะวันไหนคะวันที่อยู่ศัลยกรรมค่ะศัลยกรรมตอนเป็นอินเทอร์อยู่ใช่วันนั้นเคสมันเกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนหรือตี 1ค่ะหมอนะคะก็มีที่ฉุกเฉินเขาก็ตามเราว่ามีคุณลุงคนนึงเนี่ยลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วเซแซดล้มคว่ำไปเลยนะคะญาติก็พามาที่ห้องฉุกเฉินห้องฉุกเฉินก็ตามมาที่เราก็เท่าที่ตรวจทุกอย่างคร่าวๆแล้วเนี่ยแกน่าจะมีเลือดออกในสมองซึ่งสมัยนั้นยังไม่มี MRI ไม่มีอะไรมากมีอย่างเก่งก็ CT สแกนพี่เรสซิเดนต์คนนี้ก็ต้องไปขอพี่เรสซิเดนต์ของเอ็กซเรย์เรดิโอดุเล็กน้อยก็ตวาดเลยแหละบอกว่าเดี๋ยว6 โมงเช้าทำให้พี่ผู้ชายที่เป็นศัลยกรรมบอกว่าน้องครับต้องทำอะครับยังไงก็ต้องทำก็บอกให้เรา6 โมงไง6 โมงทำให้แต่ผมขอทำได้ไหมผมขอทำตอนนี้เลยเพราะว่าถ้าผมต้องเปิดตอนนี้แล้วครับคุณลุงไม่ค่อยดีคุณพี่เอ็กซเรย์สาวสวยก็ตอบมาว่าอะไรนักหนาเป็นพ่อเธอเหรอคนไข้เป็นพ่อเธอเหรอให้คุณหมอทายว่าคุณพี่ตอบว่าอะไรใช่ครับเปล่าครับก็คล้ายๆนะแกยกมือไหว้เลยได้โปรดคิดว่าเขาเป็นคุณพ่อของผมเถอะครับโอ้โหพี่หล่อขึ้นมาทันทีที่หล่อขึ้นมาเลยคือน้ำตามันไหลข้างในเลยนะแล้วพี่เอ็กซเรย์คนนั้นก็สะบัดหน้าไปแล้วก็ทำให้คุณลุงก็ผ่านวิกฤตมาได้ความรู้สึกตอนนั้นก็รู้สึกว่าแกเหนื่อยข้าวเย็นก็ไม่ได้กินข้าวกลางวันด้วยซ้ำไปมั้งแล้วคนนั้นก็เป็นคนไข้ที่ยากจนไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
มีญาติที่นั่งร้องไห้อยู่หน้าห้องฉุกเฉินแต่พี่คนนี้รู้ว่าเวลามันสำคัญกับคนไข้ขนาดไหนเพราะจิตวิญญาณของความเป็นหมอมันไหลมาหาเราโดยไม่รู้ตัวเลยนะว่ามันทำชีวิตเลยนะแล้วมันถึงความคิดตั้งแต่นั้นมาพี่ก็มีความรู้สึกเลยว่าพี่จะเป็นหมอที่ดีแล้วพี่ก็ตั้งใจจบอินเทอร์นจบอินเทอร์นแล้วความรู้สึกซาบซึ้งแต่ไม่มีอะไรระทึกเพราะว่าเราระทึกไม่ได้เพราะเราเป็นตัวเล็กๆความระทึกมันเกิดขึ้นทันทีเลยค่ะที่พออินเทอร์นจบแล้วเนี่ยเราต้องไปใช้ทุน2 ปีแล้วก็พี่เลือกใช้ทุนกองทัพอากาศปีแรกเขาก็ส่งพี่ไปที่โรงพยาบาลจันทรุเบกษาวันแรกเขารับน้องค่ะหมอเขารับน้องที่หมายความว่าพี่เป็นน้องใหม่ใช่ไหมก็มีงานรับน้องคืนเพลงมีดนตรีเวลคัมแล้วมีพี่ที่เป็นต้องเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญทุกแผนกอยู่ที่นั่นอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องกลัวหรอกมีอะไรพี่ก็จะช่วยเราใช่ไหมกำลังดูไลฟ์โรงทีวีคึกคืนคุณพยาบาลก็มาสะกิดหมอคะหมอชื่อนลินีใช่ไหมคะอ๋อใช่ค่ะหมอทราบไหมคะว่าหมออยู่เวรวันนี้เหรอคะรับน้องก็ต้องอยู่เวรเหรอคะค่ะคุณหมออยู่เวรวันนี้กับคุณหมออีกคนหนึ่งเป็นหมอผู้หญิงแล้วตอนนี้มี previous visa คือคนไข้ที่กำลังเจ็บท้องและท้องแรกของเขาน่ะผ่าตัดมาหมายความว่าท้องนี้ก็ต้องผ่าตัดด้วยคุณหมอต้องไปผ่าตัดนะคะช็อกกับอากาศอันนั้นเป็นวันแรกที่ออกจากจังหวัดและฉันเคยแค่ตัดไหมที่ผ่านมาตัดไหมมาตลอดฉันเคยแค่ตัดไหมก็ดูพี่ก็คุยกับเพื่อนอีกคนที่อยู่เวรด้วยกันทำไงอะเราต้องไปผ่าตัดด้วยกันคุณเพื่อนคนนั้นก็รีบบอกว่าต้อยอยากเป็นหมอสูใช่ไหมได้ยินว่าอย่างนั้นอะฉันอยากเป็นหมอตาต้อยเป็นมือหนึ่งนะอยู่ๆก็มอบความรับผิดชอบให้เราก็ต้องทิ้งแล้วก็ถามอุตส่าห์ถามพยาบาลด้วยนะแล้วพี่ที่เป็นอาจารย์สูอยู่ไหนคะบอกว่าพี่เมาไปแล้วเพราะมันเป็นงานเลี้ยงพอดีพี่คว่ำไปแล้วนะคะก็เลยเหลือแต่เราเข้าไปในห้องผ่าตัดก็เจอคนไข้มองเราด้วยความหวาดระแวงนึกภาพที่ตอนนั้นพี่อายุแค่25หน้าตาก็เด๋ออยู่มาแรกไม่รู้จักอะไรคือกลัวสถานที่กลัวทุกสิ่งทุกอย่างพี่ก็ลากเท็กซ์บุ๊กเล่มใหญ่ๆที่เป็นวิธีการผ่าตัดในยุคนั้นไม่น่าจะต้องเป็นขั้นตอนการผ่าตัดค่ะคนไข้ถามว่าหมอเอาอะไรมาน่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหมอดูแลให้นะคะคุณหมอวิสัญญีค่ะต้องดมยาก็มีทางเลือก2 ทางก็ถามเราซึ่งเป็นแพทย์ผ่าตัดใช่ไหมว่าคุณหมอจะดมยาแบบไหนคุณหมอจะแทงหลังหรือคุณหมอจะดมยาให้เขาสลบแต่ต้องควักเด็กออกมาให้เร็วนะไม่งั้นเดี๋ยวเด็กจะโดนยาสลบไปด้วยมาเห็นหน้าคนไข้พี่บอกดมยาไปเลยค่ะให้คนไข้หลับไปดีกว่าถ้าคนไข้ยังตื่นพี่แย่แน่แล้วพี่ก็เริ่มผ่ากับเพื่อนโอ้โหคนไข้ที่เคยผ่าตัดท้องแรกนะบางคนจะมีพังผืดเยอะมากเลยค่ะมันไม่เป็นไปตามตำราเลยตำแหน่งของท่อไตค่ะยูริเตอร์ค่ะมันอยู่ใกล้กับตำแหน่งที่เราจะกรีดลงมีดตัดมดลูกมากเปิดมดลูกเพื่อจะเอาเด็กออกในสุดก็ควักเด็กออกมาได้เร็วนะคะดังนั้นก็ค่อยเย็บแล้วก็ตอบตัวเองไม่ได้ว่าเราไปโชะโดนยูริเตอร์หรือว่าท่อไตเขาหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยผลก็คือว่าคนไข้ใส่สายท่อปัสสาวะมีถุงไปดูคนไข้ทุกชั่วโมงเลยคืนนั้นกลัววันรุ่งขึ้นก็ไปดูว่าปัสสาวะเขาแดงไหมถ้าปัสสาวะเขาแดงแสดงว่าเราไปโดนคนไข้ปื้มคุณหมอน่ารักจังเลยคุณหมอน่ารักมากเลยคุณหมอดูแลหนูตลอดเวลาเลยกลัวอะไรก็ดูทุกวันจนกระทั่งวันที่2ก็เอาท่อปัสสาวะออกก็โล่งใจคนไข้ดีใจมากคนไข้ก็บอกว่าหมอน่ารักที่สุดเลยค่ะลูกหนูเป็นลูกสาวหนูจะให้ชื่อนลินีอุ้ยน่ารักเป็นความช็อกที่ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแต่นั่นก็หมายถึงว่าความรู้สึกนั้นมันก็เกิดจากความเป็นหมอที่เกิดขึ้นในใจพี่ใช้ชีวิตเป็นหมออยู่8 ปีจบแล้วก็ยังเป็นอาจารย์ต่ออีกปี2 ปีแล้วถึงออกนะคะที่ออกมาก็เพราะว่าคุณพ่อของลูกตอนนั้นเขาอยากทำธุรกิจค่ะคุณพ่อของลูกเป็นคุณหมอเหมือนกันเป็นคุณหมอเหมือนกันค่ะแล้วเราเคยเปิดคลินิกด้วยกันสมัยนั้นมันมีนิยมเป็นโพลีคลินิกนะคะเราเปิดคลินิกแต่เราไม่ซักเซสพี่ก็เลยเอาการรักษาเรื่องสิวเรื่องฝ้าที่เคยมีความรู้มาก่อนมาใช้แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์เองเลยนะคะทำเองหลังห้องนอนเลยล่ะเพราะเราทำทีละน้อยๆมาใช้กับคนไข้จนกระทั่งมีคนมาแนะนำว่ายาหรือครีมของคุณหมอดีนะคุณหมอน่าจะทำขายตรงนี่คือที่มาที่อดีตสามีอยากทำแล้วเขาก็เลยต้องให้เราลาออกมาต้องเรียกว่าลาออกทั้งคราบน้ำตาเลยนะคะเพราะว่าจริงๆรักอาชีพนี้จริงๆแล้วอยากเป็นหมอตลอดชีวิตถามว่าความเป็นหมอมาช่วยในการทำธุรกิจกิฟต์รีนไหมก็ช่วยค่ะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดตอนที่เปิดบริษัทแรกนะคะที่อยู่กับอดีตสามีเนี่ยเราเป็นหมอที่เราไม่ได้มีความรู้เรื่องธุรกิจแต่สิ่งหนึ่งที่เราให้ก็คือว่าคนที่อยู่กับเรามาเป็นเมมเบอร์มาเป็นคนที่ช่วยขายของให้เราเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาไว้ใจเราเป็นคนซื่อๆนะเราเป็นคนที่ดูแลคนไข้เหมือนหมอรักษาคนไข้นี่แหละแล้วไอ้คำว่า trust เนี่ยพอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกว่า product เราดีเราเป็นเจ้าของบริษัทที่ซื่อสัตย์แล้วก็ดูแลเขาด้วยหัวใจจริงๆเขาก็รักเราแล้วก็อยู่กับเราแล้วเราก็โตแต่พอมาเริ่มต้นกิฟต์รีเนี่ยมันก็มีแนวคิดใหม่ก็เหมือนกับว่า9 ปีแรกเหมือนเราไม่รู้อะไรเลยอะค่ะแต่พอมาทำกิฟต์รีเนี่ยเราคิดว่าเราเข้าใจ business มากขึ้นเข้าใจคนมากขึ้นแล้วเราก็รู้ว่าถ้า
เราจะอยู่อย่างยั่งยืนแล้วยาวๆเนี่ยเราต้องเข้าใจคนให้มากๆเลยเข้าใจทั้งพนักงานว่าเขาคิดอะไรทำยังไงจะทำให้เขาเก่งทำยังไงจะทำให้เขาอยู่กับเราแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุขในเนื้องานที่เขาทำยังไงจะทำให้เมมเบอร์ซึ่งถือว่าเขาเป็นอาชีพอิสระเลยเขาไม่ได้เป็นลูกจ้างเราทำยังไงจะทำให้เขาเนี่ยรักเราอยากอยู่กับเราแล้วมีความยั่งยืนในธุรกิจของเราแล้วมีความรู้สึกว่าเขามีความมั่นใจในตัวเราในบริษัทของเรามากพอสิ่งนี้ก็เลยต้องเรียกว่ามันก็เกิดมาพร้อมกับปีที่1ของกิฟต์ฟอรีนจนวันนี้เป็นปีที่28แล้วค่ะ28แล้วแล้วคุณหมอเนี่ยคือไม่เคยเรียนเรื่องคนไม่เคยเรียนอะไรเลยเรียนรู้จากประสบการณ์อย่างเดียว เรียนเรื่องคนจากการเป็นหมอนี่แหละค่ะไม่มีใครจะรู้เรื่องคนเท่าหมออีกแล้วแล้วก็ถามว่าเรียนรู้เรื่องผู้หญิงมากที่สุดก็หมอสูนี่แหละเพราะหมอสูไม่มีคนไข้เป็นผู้ชายเลยโอ้ใช่อย่างที่คุณหมอบอกคือมันดำเนินมา28 ปีคิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ธุรกิจดำเนินมายาวนานขนาดนี้แล้วก็ยังมีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้ข้อแรกนะคะที่ฟังคนมากค่ะที่จะฟังเมมเบอร์หรือนักธุรกิจกิฟต์ฟอรีนเนี่ยซึ่งตอนที่เปิดบริษัทเนี่ยพี่เรียกทุกคนว่าพี่เพราะเขาแก่กว่าพี่ตอนนี้ทุกคนเด็กกว่าพี่หมดเลยค่ะแล้วก็เด็กๆจริงๆอายุ20 กว่าก็มีนะคะที่จะคุยกับเขาคุยกับทั้งพนักงานทั้งนักธุรกิจอิสระฟังเขามากๆเขาคิดอะไรบางสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยมันอาจจะถูกผิดแต่มันออกมาจากใจเขานะแล้วเราก็จะรู้ว่าไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นนี้เขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรอย่างหนึ่งก็พี่ก็จะบอกเลยว่าถ้าคุณจะยืนอยู่อย่างมั่นคงในธุรกิจคุณต้องซื่อสัตย์จริงใจและคุณต้องไม่พูดโกหกแม้แต่ครั้งเดียวเพราะถ้าเกิดคุณพูดโกหกแม้แต่ครั้งเดียวคำพูดอื่นๆของคุณแม้ว่าจะจริงก็จะไม่มีใครฟังเลยนะจริงค่ะไม่ใช่หลอกขายของตีหัวเขาเข้าบ้านขายให้ได้มากที่สุดแล้วเขาเอาของไปกองเต็มบ้านแล้วเขาไม่มีปัญญาขายของคุณทำบาปนะคะเราใช้หลักว่าขายตรงคือการย้ายเงินส่วนแบ่งทางการตลาดที่เราไม่ต้องเสียไปในช่องทางค้าปลีกมาให้พวกคุณน่ะซึ่งเป็นคนที่ดูแลคนดูแลทั้งผู้บริโภคดูแลทั้งทีมงานเข้าใจตรงนี้ตัวเลขมันเหมือนกันเพียงแต่วิธีการมันต่างกันเท่านั้นและตัว Product คุณก็ต้องไม่โอเวอร์เคลมคุณห้ามไปโกหกใครนะว่ากินแล้วรักษาทุกโรคเพราะถ้าเกิดเขาเป็นอะไรมาหมอไม่รับผิดชอบนะพี่ก็พูดเล่นๆเดี๋ยวเขาอย่างนี้นะคุณต้องอยู่ในความเป็นจริงว่าตัวนี้มันช่วยอะไรได้บ้างช่วยอะไรไม่ได้บ้าง Product ทุกตัวเนี่ยมันมีจุดยืนของมันนะมีข้อห้ามข้อควรระวังมันรู้ว่าข้อบ่งชี้ที่ใช้แล้วมันจะดีกับอะไรแต่ไม่ใช่การรักษานี่คือสิ่งที่ย้ำเสมอนะคะหนูอยากถามค่ะว่าปัจจุบันนะคะมันก็จะมีแบบสินค้าพวกสกินแคร์เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะแบบเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ถ้าอยากทำแบรนด์มันก็ค่อนข้างง่ายนะคะแบบ OEM ทำแบรนด์แต่หนูอยากทราบว่ากิฟต์ฟอรีนมีกลยุทธ์ยังไงในการที่จะทำให้สินค้าเนี่ยยังคงอยู่ในใจของแบบลูกค้าหรือคงอยู่ในใจของคนทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยสเต็ปที่1นะคะตอนนี้ต้องมองว่าเป็น Red Ocean มากคือหมายความว่าเครื่องสำอางสกินแคร์เนี่ยมีหลากหลายยี่ห้อและแต่ละคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็มีจุดยืนของเขาเช่นบางคนเป็นซูเปอร์สตาร์นะคะมีแฟนคลับของเขาอยู่แล้วนะคะบางคนเป็นคุณหมอที่พูดเก่งนะคะเขาก็จะมีแฟนคลับของเราอยู่แล้วแต่สำหรับกิฟต์ฟอรีนเราก็มีจุดแข็งแล้วก็มีจุดยืนที่ว่าเรามีโรงงานของเราเรามีห้องแลบวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้ทันสมัยตลอดเวลาเรามีทีมการตลาดที่เข้มแข็งเพราะฉะนั้นจุดยืนของเราคงต้องเป็นจุดยืนที่เรานำเสนอ Product ของเราว่าเรามีความมั่นใจสำหรับผู้ที่ซื้อใช้อย่างไรบ้างอาจจะมี emotional เพราะตอนนี้มันเป็น emotional marketing แล้วนะคะมี emotional ปนอยู่บ้างแต่ขณะเดียวกันก็มี realistic ที่บอกว่าผู้ซื้อใช้ของเราเนี่ยซื้อซ้ำเพราะอะไรมันมีเส้นยาแดงผ่าแปดระหว่างอายุ28 ปีของกิฟต์ฟอรีนว่ามันจะดูแก่หรือมันจะดูว่าเป็นแบรนด์ที่ปรับตัวเก่งถูกไหมนะคะมันจะดูแก่ก็ได้นะเพราะว่า28 ปีของมันก็ล้าสมัยสิแต่ขณะเดียวกันต้องมองว่าเขาอยู่มาได้28 ปีเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมีการปรับตัวและเขาต้องเรียนรู้มากๆนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามเสมอก็คือว่า 1. Product ต้องทันสมัยสารสำคัญวัตถุดิบต้องทันสมัยนักขายเวลาเอาไปพูดต้องรู้ว่าตัวเองจะพูดแล้วยังไงถึงจะพูดแล้วชนะพูดยังไงถึงจะดูดีการรับผิดชอบผู้บริโภคเมื่อมีปัญหาอันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ยังเป็นความแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นแบรนดิ้งของกิฟต์ฟอรีนเนี่ยยังเป็นอะไรที่ต้องรักษาและสร้างแบรนด์อย่างสม่ำเสมอนะคะเราก็พยายามจะเป็นแบรนด์ที่วางโพสิชันว่าเราเป็นแบรนด์ที่เฟรนลี่นะราคาจับต้องได้มีสินค้าที่ทุกวัยสามารถเลือกใช้ได้แล้วดำเนินธุรกิจมา28 ปีหนูอยากทราบว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยมีความต่างไหมคะมีทั้งความเหมือนและความต่างนะคะเหมือนยังไงทุกคนก็อยากจะดูหน้าตาเด็กผิวพรรณดีสุขภาพแข็งแรง28 ปีก็อยากสวยอยากดูเด็กสุขภาพแข็งแรงเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันแต่เนื่องจากไลฟ์สไตล์เขาต่างกันเราจะต้องรู้ว่าตอนนี้นะคะคนดูแลตัวเองมากทั้งผู้หญิงและก็ทั้งผู้ชายด้วยทุกคนอยากดูดีเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าบริบทของการนำเสนอเนี่ยอาจจะ
ต่างกัน เพราะว่าผู้บริโภคตอนนี้อาจจะไม่ได้เดินช้อปปิ้งในห้างเยอะอาจจะไม่ค่อยดูอาจจะไม่ค่อยดูทีวีเยอะนะคะแต่จะดูออนไลน์จะเชื่อคนที่อยู่ในวัยเดียวกันจะเชื่อเพื่อนนะคะจะเชื่อคนที่บอกต่ออะไรอย่างเงี้ยเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ต้องยอมรับนิดหนึ่งว่าคนเราตอนนี้ณวันนี้เนี่ยมีอายุจริงกับอายุจิตที่ห่างกันประมาณ 15-20 ปีแปลว่าอะไรแปลว่าสมัย28 ปีที่แล้วเนี่ยอายุจริง40ก็จะมีอายุจิต40แต่คนเดี๋ยวนี้เนี่ยอายุ40จะมีอายุจิต20เขาจะแต่งตัวเขาจะทำผมเขาจะดูแลแต่งหน้าต่ำกว่าอายุจริงประมาณ20 ปีผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการขยับทาร์เก็ตในการเลือกพระโฆษณาประชาสัมพันธ์การขยับทาร์เก็ตในการผลิตภัณฑ์ก็จะต้องดูตรงนี้ด้วยหนูเห็นว่าแบบอย่างคุณหมอต้อยก็คือเป็นแบบ working woman อะไรเงี้ยหนูอยากรู้ว่าแบ่งเวลาการใช้ชีวิตกับเวลาทำงานยังไงคะหรือแบบบริหารความเครียดยังไงความเครียดมีกับทุกคนนะคะแล้วก็จริงๆแบ่งเวลาใช้ชีวิตกับงานยังไงพี่อาจจะเป็นคนที่ตอบคำถามไม่ตรงใจคนข้อนี้อย่างหนึ่งนะคะงานคือความสุขของพี่พี่ไม่ชอบว่างพี่จะท่องเสมอว่าเหนื่อยดีกว่าเหงาเพราะเคยเหงาแล้วตอนไม่มีงานทำตอนที่ออกจากบริษัทแรกเนี่ยพี่เหงาแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ยินดีเหนื่อยช่วยชีวิตพี่มีความสุขกับงานแต่พี่ก็มีเวลาว่างที่พี่ชอบพี่ออกกำลังกายทุกวันนะคะพี่ออกกำลังกายโดยใช้ elliptical ที่เขาเรียกว่า air walker อย่างนี้แล้วก็พี่ก็ดู Netflix บ้างดูรายการ MasterChef อะไรว่าเชฟดูรายการอะไรก็ตามที่มันจบภายใน1 ชั่วโมงแล้วพี่ก็ยกเวทเสร็จหมดภาระพี่จะไม่ดูซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีนในขณะที่ออกกำลังกายเพราะว่าหลังจากนั้นพี่จะนั่งอยู่ตรงนั้นอีก8 ชั่วโมงแล้วพี่ก็จะตาโหลนี่นิสัยเราไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ next step ของกิฟเฟอรีนคุณหมอต้อยมองไว้ว่ายังไงพี่ก็อยากให้กิฟเฟอรีนเนี่ยเป็นธุรกิจที่อยู่ได้ถึงหลายๆรุ่นนะคะเพราะพี่มองว่าธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่มีความใสมีความขาวมีความรู้สึกว่าเราสุจริตใจต่อทั้งผู้บริโภคและคนที่มาทำงานด้วยพี่อยากให้กิฟเฟอรีนเป็นธุรกิจที่ได้ชื่อว่าอีกหลายๆ10 ปีย้อนหลังกลับมาเนี่ยเราปรับตัวให้เข้ากับคนในโลกนี้ได้ตลอดเวลาเราทำให้คนในโลกนี้อยู่กับเราอย่างมีความสุขตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะเป็นนักธุรกิจอิสระไม่ว่าเขาจะเป็นพนักงานหรือไม่ว่าเขาจะเป็นผู้บริโภคค่ะหนูอยากทราบว่าแล้วความสำเร็จในนิยามของคุณหมอต้อยอ่ะคืออะไรคะแบบคิดว่าตัวเองแบบตอนนี้คือสำเร็จไหมคะหรือว่าแบบความสำเร็จคืออะไรความสำเร็จคือความสุขค่ะความสำเร็จคือความสุขพี่ว่าความสำเร็จของพี่ไม่ได้อยู่ที่ปริมาณของเงินแต่มันอยู่ที่ความสุขหมายความว่าวันหนึ่งเนี่ยปุบปับคนเราจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ก็ได้มันจะมีวันพรุ่งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเราได้ตายไปจริงๆเนี่ยเราจะไม่เสียใจที่เราไม่ได้ทำอะไรเราจะไม่เสียใจที่เราได้ทำอะไรบางอย่างลงไปหนูอยู่กับคุณหมอต้อยแล้วหนูสัมผัสได้ถึงความสุขของคุณหมอต้อยจริงๆและนอกจากนี้หนูยังสัมผัสได้ถึงความแบบการดูแลตัวเองที่ดีของคุณหมอต้อยหนูอยากให้แบบไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะแชร์วิธีการดูแลสกินแคร์ของคุณหมอต้อยให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าปกติใช้อะไรยังไงมีเทคนิคการทายังไงหรือมีความรู้อะไรที่แบบอยากแชร์กับคนดูด้วยวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาขายของนะคะแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดูแลตัวเองเนี่ยทำให้เราดูดีขึ้นกว่าคนที่ไม่ดูแลตัวเองเยอะมากเลยนะคะข้อแรกก็ต้องมองว่าการใช้สกินแคร์มีส่วนช่วยไหมมีส่วนช่วยมากเลยนะคะแล้วก็ต้องเลือกให้เหมาะสมในส่วนตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่ใช้สกินแคร์หลายตัวตอนเช้าก็จะใช้พวกซีรั่มใช้อยู่ 2-3 ตัวเพราะว่าแต่ละตัวของซีรั่มก็มีจุดแข็งของเขามีจุดเด่นของเขาแต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าทุกคนต้องไม่ลืมใช้ครีมกันแดดนะคะเพราะว่าครีมกันแดดนี่ก็ต้องเลือกครีมกันแดดที่ดีด้วยครีมกันแดดที่ไม่ดีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยปกป้องเราเท่าที่ควรเพราะบ้านเราเนี่ยร้อนจริงๆแล้วตัวทำลายผิวมันไม่ได้มีแค่แสงแดดหรืออัลตราไวโอเลตตัวทำลายผิวเรามีทั้งรังสีความร้อนแล้วก็แสงสีฟ้านะคะบลูไลท์ที่เราดูจออะไรกันอยู่นี่ด้วยนะคะครีมกันแดดเนี่ยต้องวอร์มครีมก่อนโลชั่นหรือครีมที่เนื้อหนักต้องมีการวอร์มก่อนอันนี้อยากจะแนะนำนะคะวอร์มก็คือว่าบีบครีมใส่มือแล้วเนี่ยวอร์มให้อุณหภูมิเนี่ยของครีมเท่ากับอุณหภูมิของผิวแล้วก็ค่อยมาลูบที่หน้าเวลาลงสกินแคร์ลงเนื้อเบาก่อนค่ะหมอค่อยลงเนื้อหนักตามเช่นถ้าเป็นโลชั่นหรือเซรั่มลงก่อนแล้วครีมกันแดดก็ลงหลังสุดนี่สำหรับสกินแคร์ทีนี้เทคนิคการแต่งหน้าก็อยากจะแนะนำนะคะว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้เขาไม่แต่งหน้ามากอยู่แล้วคนสมัยนี้เขาจะไม่ชอบแต่งหน้าเข้มนะคะแต่งเหมือนไม่แต่งใส่ใจนิดนึงดูแลผิวพรรณแล้วก็คนไทยเสียอย่างเนาะคือดูแลแต่หน้าไม่ดูแลตัวนะคะหน้าแต่การทาครีมหรือทาโลชั่นต้องทาดูแลทั้งตัวด้วยนะคะครีมกันแดดเองเนี่ยก็ควรจะทาที่แขนด้วยเพราะว่าเราออกไปอย่างเงี้ยบางทีเราก็เจอแดดที่แขนแล้วก็พออายุม
ากขึ้นมันเป็นกระหรืออะไรมันจะไม่หายนะหมอแล้วก็ที่สำคัญนะคะต้องออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายให้ได้จริงๆแล้วเป็นคนที่มีวินัยมากเลยนะคะถ้าออกตอนเช้าไม่ได้ก็ออกตอนกลางคืนแล้วก็จะใช้อาทิตย์หนึ่งให้ได้สัก5 วันนะคะแล้วก็ให้ได้คาร์ดิโอคือช่วยหัวใจด้วยตรวจร่างกายประจำปีด้วยนะคะเช็คอัพนะอย่าละเลยนะคะอย่าปล่อยให้มารู้ทีหลังแล้วมันแก้ไขปัญหาไม่ได้คุณหมอพูดถึงผลิตภัณฑ์ใหม่หน่อยได้ไหมคะ Reju Glow อ๋อเป็นตัวที่ออกใหม่ล่าสุดนะคะตัวนี้จริงๆแล้วเป็นซีรั่มตัวที่3ของกิฟฟอรีนค่ะเราขายซีรั่มไปแล้ว3 ล้านขวดนะคะ3 ล้านขวดแล้วก็ภูมิใจสวยมากวัยรุ่นมากเป็นสารสำคัญเนี่ยมันช่วยให้รูขุมขนกระชับแล้วก็หน้าเรียบหน้าชุ่มน้ำคล้ายๆผิวกระจกแต่เราเติมตัวนี้ไปอีกตัวนึงก็พบกับตัวเองว่าจริงดูรูขุมขนมันเล็กลงกระชับแล้วก็หน้ามันก็เรียบจริงสังเกตได้คือเวลาแต่งหน้ามันแต่งได้ง่ายใช้เวลาแต่งหน้าเร็วไม่ต้องเกลี่ยด้วยตัวนี้แป๊บนึงเขาจะซึมเนื้อมันแบบบางเบาเนาะเบาค่ะเบาแบบซึมคือบางคนถ้าเป็นวัยรุ่นพี่ก็จะบอกเขาว่าจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้หรือจะใช้ตัวแรกที่ช่วยให้มีความกระจ่างใสได้หรือถ้าคนมีอายุพี่ก็ให้ใช้ตัวนี้กับให้ใช้ยาคอนเซนเทรตอีกตัวนึงเพราะว่าถ้าทาหลายตัวอาจจะไม่ไหวมึนพี่จะทาหลายตัวได้แต่คนอื่นคงทาไม่ไหวแล้วก็ให้ทากันแดดด้วยก็พบว่าการตอบรับดีนะคะคือคนซื้อใช้แล้วเราซื้อซ้ำได้เยอะจริงๆก็ถือว่าก็ตัดสินใจไม่ผิดที่เชื่อลูกน้องหมอต้อยหนูอยากทราบว่าคือปัจจุบันเนี่ยเราก็จะได้ยินเยอะมากว่าระบบการแพทย์ไม่ดีคนลาออกทำงานหนักอะไรเงี้ยหนูอยากรู้ว่าถ้าในมุมมองของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเราจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ยังไงได้บ้างไหมคะจริงเราเรียนรู้จากประเทศอื่นได้นะคะแล้วเอามาเป็นตัวเราลูกสาวเรียนแพทย์ที่อังกฤษเขาจะบอกว่าที่อังกฤษเนี่ยเขาจะไม่ให้แพทย์ทำงานเกิน12 ชั่วโมงนะคะเพราะเขามีความเชื่อว่าแพทย์ที่ไม่ได้พักเนี่ยคือแพทย์ที่จะไม่มีการตัดสินใจที่ดีพอที่จะดูแลคนไข้แต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยเราสอนกันมาว่าถ้าเราจะเป็นหมอเนี่ยเราต้องถูกจริงๆนะคุณต้องอึดงั้นคุณอย่าเป็นหมอบางคนก็จะเจอภาวะมึนถามว่ามันจะทำให้ไม่ดีกับคนไข้ไหมก็อาจจะเป็นผลเสียคนไข้ที่ก็ว่าควรจะให้คุณหมอได้พักบ้างนะคะอย่างน้อยเนี่ยไม่ควรครบ24 ชั่วโมงแล้วเนี่ยก็หนักหนาแล้วที่อยู่เวรกันก็ควรจะให้ได้พักสัก8 ชั่วโมงต้องค่อยๆปรับแล้วค่อยๆจูนกันไปนะคะแล้วก็ถามว่าวงการแพทย์ไทยดีไหมพี่ว่าดีนะพี่ว่าหมอไทยเก่งจะตายไปจริงๆนะคะใครไม่สบายมาจากต่างประเทศก็มารักษาแพทย์ไทยนะคะข้อนี้ต้องภูมิใจแล้วว่าแพทย์ไทยเป็นคนดีส่วนใหญ่เลยนะคะเป็นคนดีเป็นคนเก่งแต่ว่าด้วยระบบเนี่ยทางสาธารณสุขเนี่ยอาจจะต้องปรับเพราะว่าคุณหมอที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยบางทีทำงานโหลดมากเลยนะคะทำงานต้องเรียกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนมันก็เกินไปอะค่ะหนูเห็นคุณหมอต้อยมีไปแบบออกโครงการช่วยสังคมต่างๆด้วยหนูอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นมันมายังไงแล้วทำไมถึงทำโครงการพวกนี้คะมันก็จะเรียกว่าความสุขก็ได้นะคะเป็นความสุขพี่จะบอกทุกคนนะคะว่าทำธุรกิจเนี่ยมันจะมี2 อย่างคือทำกุศลแบบ CSR กับทำกุศลแบบปิดทองหลังพระค่ะนะคะทำกุศลแบบ CSR ก็คือว่าเราเป็นนักธุรกิจเราต้องมายืนถือป้ายเราไปมอบเงินทุนให้โรงพยาบาลอะไรในใจก็มีความสุขและอยากทำบุญแต่ว่าเราก็ต้องบอกสื่อเพราะว่ามันก็คือการทำให้บริษัทดูว่ามีภาพลักษณ์ของบริษัทที่ทำอะไรเพื่อสังคมแต่พี่ก็ทำอะไรข้างหลังที่ไม่ได้บอกสังคมเยอะมากเลยนะคะเช่นพี่ส่งเด็กกำพร้าเรียนหนังสือจบมหาวิทยาลัยไปแล้ว400 กว่าคนอย่างเงี้ยพี่ช่วยช้างที่สถาบันโฆษบาลแห่งชาติทุกๆเดือนเป็นค่าใช้จ่ายที่คงที่พี่ช่วยคนพิการคนแก่หรือกระทั่งคนที่พี่คิดว่าเขาคงจะแย่ถ้าไม่มีใครช่วยเนี่ยอีกมากมายถามว่าทำไมถึงทำมาเหรอครับมันเป็นการตอบโจทย์บางอย่างในหัวใจค่ะว่าเราเกิดมาทำไมแล้วเราเนี่ยโชคดีเรียกว่ามีวาสนาพอสมควรที่ทำงานและประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งเราควรจะทำให้อย่างอื่นหรือสังคมเนี่ยได้รับอะไรสิ่งที่เราทำไหมสุดท้ายแล้วล่ะคุณหมอต้อยฝากให้คำแนะนำกับเด็กรุ่นใหม่ได้ไหมคะสมมติว่าใครมีความฝันอยากเป็นผู้ประกอบการอยากทำธุรกิจหรือว่าอะไรก็ได้คนรุ่นใหม่หนูรู้สึกว่าคนรุ่นใหม่ปัจจุบันก็มันก็ทั้งยากและง่ายเลยค่ะอยากรู้ว่าแบบคุณหมอต้อยมีคำแนะนำยังไงให้กับเด็กๆบ้างคนรุ่นใหม่เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งนะคะเขาจะมีแพชชั่นและมีสิ่งที่เรียกว่าจินตนาการอันนี้ทำให้เขาเนี่ยสามารถทำอะไรที่ออกไปจากกรอบที่คนอื่นเคยทำแล้วไม่ซ้ำซากแต่ในความที่อยากจะทำในสิ่งที่ไม่ซ้ำซากเนี่ยต้องศึกษาด้วยนะว่ากลุ่มเป้าหมายลูกค้าหรือทาร์เก็ตของเราจริงๆเนี่ยคือใครเล่น niche market ก็ได้นะเช่นอาจจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เล็กๆแต่ว่าถ้าแข็งแรงพอเนี่ยมันก็โตได้ดังนั้นเนี่ยต้องศึกษาคู่แข่งศึกษาว่าตัวเราเองเนี่ยจะจับตลาดกลุ่มไหนกลุ่มตลาดกลุ่มไหนเหมาะกับเราที่สุด Product ไหนเหมาะกับเราที่สุดทำไปแล้วเรามีความสุขที่สุดในช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีมากๆกำลังซื้อของคนเนี่ยลดลงมากๆต้องถามตัวเองว่าถ้าเราอยากจะเปิดกิจการเนี่ยเราจะยืนอยู่ตรงไหนสินค้าเราควรจะมีราคาประมาณเท่าไหร่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยจะเข้าถึง
รือจับต้องสินค้าของเราได้จริงๆหรือเปล่าแล้วเรามีวิธีกระจายความน่าเชื่อถือของสินค้าของเราในช่องทางใดบ้าง ถ้าสมมติว่าคนดูเนี่ยฟังแล้วได้แรงบันดาลใจอยากติดตามคุณหมอต่อสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ ก็อาจจะติดตามในช่องทางโซเชียลได้หลายๆอย่างนะคะถ้าในเพจพี่ก็จะเล่าเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของแนวคิดวิธีคิดพี่ไม่ค่อยได้พูดถึงโปรดักต์เท่าไหร่ค่ะแล้วก็มี Instagram มี TikTok นะคะ ได้เลยเดี๋ยวหนูไปติดตามนี่เดี๋ยวหนูขึ้นไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวหนูไปติดตามด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ บาย